สำหรับท่านใดที่ไปตรวจเลือดนะคะแล้วเจอว่าระดับไขมันในเส้นเลือดสูงค่ะวันนี้หมอมีวิธีการปฏิบัติตัวบางอย่างที่ทำให้ไขมันในเส้นเลือดลดลงได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะคนไข้ไตนะคะก็มีภาวะหนึ่งที่เจอร่วมกันได้เสมอก็คือภาวะไขมันในเส้นเลือดสูงนะคะนอกจากนี้ในบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคไตค่ะก็เจอภาวะนี้ได้บ่อยเช่นกันนะคะวันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับการรักษาโรคต่างๆภาวะต่างๆค่ะโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำทำ2 อย่างควบคู่กันไปเสมอนั่นก็คือการควบคุมอาหารแล้วก็การปฏิบัติตัวบางอย่างเราจะพยายามให้คนไข้ทำแบบนี้ก่อนนะคะสุดท้ายถ้าเกิดว่าทำการปฏิบัติตัวบางอย่างแล้วไขมันยังไม่สามารถจะควบคุมได้อาจจะค่อยแนะนำคนไข้ทานยานอกจากนี้ในบางโรคนะคะที่คนไข้อาจจะมีความจำเป็นในการที่จะต้องทานยาไขมันอันนี้ก็ขึ้นกับว่าคุณหมอจะพิจารณาอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าให้ฟังสำหรับการปฏิบัติตัวบางอย่างที่คนไข้ควรจะทำร่วมกันนะคะไม่ว่าคุณหมอจะให้ทานยาลดไขมันหรือไม่ก็ตามค่ะโดยข้อแรกนะคะคนไข้ก็ควรจะคุมอาหารที่มีไขมันสูงนะคะโดยอาหารที่มีไขมันสูงนะคะปกติเวลาหมอแนะนำคนไข้ค่ะหมอก็จะแนะนำเลี่ยงเมนูที่เป็นของผัดของทอดนะคะอาจจะเปลี่ยนเมนูใหม่เป็นต้มนึ่งแล้วก็ยำนะคะก็คือพยายามเลี่ยงเมนูที่มีน้ำมันค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเราก็อาจจะยังอยากที่จะทานอาหารที่มีน้ำมันได้บ้างก็คือพยายามทานให้น้อยที่สุดละกันนะคะในช่วงที่เรายังอยู่ในช่วงที่ต้องควบคุมปริมาณไขมันค่ะยังมีอาหารบางอย่างที่มีคอเลสเตอรอลสูงที่ควรจะเลี่ยงเพิ่มเติมนะคะเช่นเครื่องในสัตว์ต่างๆนะคะตับลำไส้หรือว่าสมองสัตว์อย่างนี้นะคะอาหารทะเลเช่นหอยนางรมปลาหมึกรวมทั้งไข่แดงค่ะข้อต่อไปก็คือควรจะคุมน้ำหนักนะคะคุมน้ำหนักเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำนอกจากกลุ่มอาหารไขมันแล้วคนก็จะเข้าใจว่าไปคุมแต่อาหารไขมันอย่างเดียวนะคะที่จริงแล้วอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตค่ะสมมุติว่าเราทานเข้าไปและปริมาณที่เราทานเข้าไปค่ะมากกว่าที่ร่างกายจะกำจัดได้หมดนะคะกลุ่มนี้จะเปลี่ยนไปเป็นไขมันได้เช่นกันนะคะดังนั้นการคุมน้ำหนักค่ะเกี่ยวข้องกับการที่เราจะคุมไขมันร่วมด้วยนะคะแนะนำก็คือแนะนำเลี่ยงหรือว่าพยายามลดอาหารกลุ่มที่เป็นข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตนะคะขนมปังนะคะข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวนะคะขนมจีนรวมทั้งพวกขนมหวานนะคะในกลุ่มนี้อาจจะงดเลยไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่อาหารแต่ละหมู่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะก็คือพยายามลดลงพยายามคุมน้ำหนักก็จะช่วยให้ไขมันของท่านดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็ควรจะเพิ่มอาหารที่เป็นกากใยนะคะท่านใดที่ไม่ได้เป็นโรคไตนะคะหรือเป็นโรคไตที่ค่าไตไม่ได้แย่มากนะคะไม่ได้มีเกลือแร่โพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสสูงแล้วก็คุณหมอไม่ได้แนะนำเพิ่มเติมว่าจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารในกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะกลุ่มนี้ก็ท่านก็ควรจะทานอาหารในหมวดที่เป็นผักผลไม้นะคะเพื่อเพิ่มกากใยค่ะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตนะคะที่อาจจะมีโพแทสเซียมหรือมีฟอสฟอรัสสูงก็ควรจะเลือกอาหารที่มีโพแทสเซียมหรือว่ามีฟอสฟอรัสต่ำนะคะก็ยังสามารถทานได้ค่ะอันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะข้อต่อไปนะคะก็ควรจะรักษาโรคประจำตัวนะคะมีโรคประจำตัวบางอย่างค่ะที่ทำให้มีไขมันในเส้นเลือดสูงได้นะคะเช่นเบาหวานไทรอยด์นะคะโรคไตบางอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นโรคไตรั่วนะคะกลุ่มที่เป็นไตรั่วค่ะกลุ่มนี้คนไข้จะมาด้วยอาการบวมแบบบวมไตนะคะบวมขาสองข้างบวมหน้าแข้งนะคะโดยกลุ่มนี้ค่ะเราเรียกว่าไตรั่วเนื่องจากว่าไตสูญเสียหน้าที่ในการที่จะดูดกลับโปรตีนนะคะโปรตีนเป็นสิ่งที่ดีนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไตปกติค่ะร่างกายจะต้องพยายามดูดกลับโปรตีนทั้งหมดนะคะจะไม่เหลือโปรตีนรั่วในปัสสาวะเลยนะคะแต่สำหรับคนไข้กลุ่มที่เป็นไตรั่วค่ะกลุ่มนี้ก็คือคนไข้จะสูญเสียหน้าที่ในการที่จะดูดกลับของโปรตีนทำให้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะในปริมาณที่มากนะคะแล้วก็จะทำให้โปรตีนในเลือดเหลือน้อยมากๆนะคะทำให้คนไข้มีอาการบวมพอร่างกายรับรู้ว่ามีโปรตีนในเลือดเหลือน้อยลงแล้วร่างกายก็จะมีการ
พยายามสร้างโปรตีนขึ้นมาเพื่อทดแทนโปรตีนที่ไตไม่สามารถที่จะดูดกลับได้เมื่อมีการพยายามจะสร้างโปรตีนขึ้นมาเยอะๆค่ะร่างกายจะไม่สามารถสร้างโปรตีนได้อย่างเดียวนะคะก็จะต้องสร้างไขมันด้วยดังนั้นกลุ่มคนไข้ที่เป็นไตรั่วในช่วงแรกๆที่หมอเริ่มรักษานะคะกลุ่มนี้คนไข้จะมีระดับคอเลสเตอรอลสูงมากๆนะคะดังนั้นวิธีการรักษาอย่างหนึ่งก็คือรักษาที่ต้นเหตุก็คือรักษาไตรั่วนะคะซึ่งไตรั่วก็ต้องไปหาสาเหตุอีกเช่นกันนะคะว่าไตรั่วเป็นสาเหตุจากอะไรแล้วก็รักษาสาเหตุของไตรั่วซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องยาวเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้หมอเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะข้อต่อไปนะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะก็แนะนำออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะก็ลองดูว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมของแต่ละท่านเป็นอะไรบ้างนะคะอาจจะเป็นการเดินเร็วการวิ่งหรือการปั่นจักรยานนะคะก็จะแนะนำเรื่องของความสม่ำเสมอนะคะข้อนี้นะคะจะเป็นข้อที่คนไข้ค่ะมีหลายท่านเลยนะคะที่พยายามที่จะออกกำลังกายอย่างหนักเลยเพื่อที่จะควบคุมระดับไขมันในเส้นเลือดนะคะหมอแนะนำว่าการออกกำลังกายนะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะอย่างไรก็ตามจำเป็นจะต้องคุมอาหารร่วมด้วยนะคะบางคนออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะแต่ไม่คุมอาหารเลยนะคะในกลุ่มนี้ไขมันก็จะไม่ดีนะคะจำเป็นจะต้องทำควบคู่กันนะคะนอกจากนี้ค่ะจะมียาบางตัวนะคะเช่นยาสเตียรอยด์หรือว่ายาฮอร์โมนเพศค่ะยาบางตัวนี้เองจะมีผลทำให้ไขมันในเส้นเลือดสูงได้นะคะดังนั้นหมอก็แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะว่ายาที่ท่านทานอยู่ค่ะมีความจำเป็นจะต้องทานต่อหรือไม่นะคะถ้ามีความจำเป็นต้องทานต่อค่ะอาจจะต้องทานไปก่อนนะคะขึ้นกับคำแนะนำของคุณหมอนะคะให้คุณหมอเป็นคนพิจารณานะคะไม่แนะนำให้เดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวยาตัวนี้เองมีผลทำให้ไขมันในเส้นเลือดสูงงั้นหยุดเลยแล้วกันนะคะเวลาหมอจะเลือกให้ยาหมอจะเทียบประโยชน์กับความเสี่ยงแล้วนะคะว่าไหนจะมีประโยชน์กับคนไข้ของเรามากกว่ากันนะคะและนี่ก็เป็น5ข้อสำคัญนะคะสำหรับใครที่มีไขมันในเส้นเลือดสูงก็ควรจะปฏิบัติตามนี้นะคะถ้าใครปฏิบัติตามนี้ได้นะคะบางคนก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องทานยาหรือถ้าเกิดว่าจะจำเป็นจะต้องทานยาก็อาจจะทานในปริมาณที่ลดลงค่ะอย่างไรก็ตามจะทานยาหรือไม่ทานยานะคะหลังจากที่เจาะเลือดดูระดับไขมันในเส้นเลือดแล้วค่ะหมอยังแนะนำให้คุณหมอเป็นคนแปลผลนะคะแล้วก็ให้คุณหมอเป็นคนพิจารณาให้นะคะว่าสำหรับท่านแล้วมีความจำเป็นจะต้องทานยาลดไขมันหรือไม่นะคะไม่แนะนำให้แปลผลเองแล้วหรือว่าเลือกเองนะคะว่าไม่ต้องทานยาแล้วกันหรือทานยาหน่อยแล้วกันอันนี้ไม่ได้นะคะถือว่ามีความอันตรายค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะสามารถไปดูในเพลย์ลิสต์ได้นะคะหมอจะทำเพลย์ลิสต์ต่างๆนะคะตามหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับแต่ละท่านนะคะมีหลายหัวข้อเลยค่ะทั้งสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะคนไข้ความดันเป็นเบาหวานเป็นไตการออกกำลังกายแล้วก็จะเพิ่มเพลย์ลิสต์สำหรับเรื่องไขมันนะคะใครมีปัญหาเรื่องไขมันก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะแล้วก็ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ